สัตว์แต่ละชนิดนั้นจะมีลักษณะพิเศษเฉพาะตัวแตกต่างกันออกไปจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่วงการทหารจะมีการนำสัตว์มาใช้อยู่หลายชนิดตั้งแต่ช่วงสมัยสงครามโลกไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงใกล้ตัวอย่างสุนัขแมวหรือสัตว์น้ำอย่างวาฬโลมาสิงโตทะเลหรือแม้กระทั่งทากซึ่งครั้งหนึ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่1ที่เริ่มมีสงครามเคมีทหารได้ใช้ความอ่อนไหวต่อสิ่งเร้าของทากเป็นตัวช่วยชีวิตทหารนับพันนายในวันนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนไปพบกับสัตว์ที่ถูกนำมาใช้ในภารกิจสายลับช่วยสอดแนมส่วนจะมีสัตว์อะไรบ้างนั้นตามอับดุลไปชมพร้อมๆกันใน7สัตว์ที่ถูกนำมาปฏิบัติภารกิจสายลับครับ 1. เหยี่ยว CIA ของสหรัฐอเมริกามีโครงการระยะเวลา6เดือนในรัฐแคลิฟอร์เนียเพื่อฝึกฝนเหยี่ยวหางแดงซึ่งเป็นนกที่มีสายตาดีกว่ามนุษย์ถึง8เท่าให้พกกล้องไว้ที่คอเพื่อใช้ในการถ่ายภาพระบบป้องกันเชิงกลยุทธ์ของโซเวียตที่เกี่ยวข้องกับระบบทันลินอย่างไรก็ตามกล้องที่พกไปสามารถถ่ายภาพได้เพียงภาพเดียวดังนั้นเจ้านกเหยี่ยวหางแดงจึงต้องได้รับการฝึกฝนอย่างหนักเพื่อให้ได้เป้าหมายตามที่ต้องการแต่ก็เป็นที่น่าเสียดายที่ CIA ได้ทราบหลังจากการฝึกได้ไม่นานว่าเหยี่ยวหางแดงนั้นจัดเป็นสัตว์คุ้มครองพวกเขาจึงหันไปฝึกอีกาแทน 2. อีกาได้รับการฝึกฝนให้ตอบสนองต่อวัตถุต่างๆทั้งนำส่งและนำกลับและยังมีความสามารถพกพาเครื่องส่งสัญญาณต่างๆหรือแม้แต่กล้องเล็กๆแม้ว่าอุปกรณ์เหล่านั้นจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างหนักก็ตามทั้งนี้ CIA เคยประสบความสำเร็จในการฝึกให้อีกาวางอุปกรณ์ดักฟังบนขอบหน้าต่างแต่สุดท้ายแล้วกลับไม่พบเสียงใดๆและอีกาตัวนั้นก็ตายลงจากอีกาเจ้าถิ่น3. ค้างคาวในช่วงสงครามโลกครั้งที่2สหรัฐอเมริกาเคยมีโครงการแบทบอมนำค้างคาวมาใช้เป็นระเบิดค้างคาวเพื่อจะใช้ในการโจมตีญี่ปุ่นโดยการมัดระเบิดเพลิงขนาดเล็กติดไว้กับตัวของค้างคาวแต่หลังจากการทดลองผ่านไปประมาณ30ครั้งใช้งบประมาณไปถึง$2 ล้านโครงการนี้ก็ได้ถูกยกเลิกไปเพราะค้างคาวเป็นสัตว์ที่ไม่มีใครสามารถสั่งให้มันบินไปไหนมาไหนหรือโจมตีเป้าหมายได้สำเร็จตามคำสั่งแต่ในปัจจุบันสหรัฐอเมริกากำลังศึกษารูปแบบการบินและสันฐานของค้างคาวเพื่อนำไปปรับใช้กับเทคโนโลยีการบินและหุ่นยนต์สอดแนม 4. โลมาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทางทะเลที่ฉลาดและมีความแคล่วคล่องว่องไวแถมยังมีคลื่นโซน่าที่ใช้ในการสำรวจติดตัวอย่างโลมากลายเป็นสัตว์ที่ฝึกไว้ใช้งานทางการทหารร่วมกับวาฬและแมวน้ำโดยเฉพาะในประเทศรัสเซียได้รับการฝึกให้เป็นสายลับคอยลาดตระเวนตามฐานทัพเรือติดกล้องบันทึกภาพเพื่อส่งสัญญาณผู้บุกรุกให้กองทัพทราบหรือแม้กระทั่งการฝึกให้พวกมันกำจัดผู้บุกรุกใต้น้ำและเมื่อราวปี 1960 หน่วยนาวิกสหรัฐอเมริกาได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับโลมาแล้วก็เริ่มมีการฝึกโลมาปากขวดให้ค้นหาวัตถุใต้ท้องทะเลไม่ว่าจะเป็นทุ่นระเบิดอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ฝ่ายตรงข้ามอาจติดตั้งเอาไว้เพื่อเตรียมพร้อมในการโจมตีทางทะเลจากการวิจัยพบว่าทักษะของโลมาปากขวดมีประสิทธิภาพมากกว่าการตรวจจับสัญญาณระเบิดของเทคโนโลยีที่พัฒนาโดยมนุษย์หลายเท่าตัวปัจจุบันรัสเซียและสหรัฐอเมริกาต่างก็ยังใช้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมทางทะเลเหล่านี้เป็นทหารประจำกองทัพเรือเพื่อใช้ในการระบุสัญญาณพบสิ่งผิดปกติและแจ้งให้เหล่าทหารในพื้นที่เข้าจับกุมได้ทันที 5. Insect Cybroxไซบอร์กมาจากคำว่า Cybernetic Organism หรือสิ่งมีชีวิตที่เกิดจากเครื่องจักรซึ่งก็คือระบบการทำงานร่วมกับระหว่างสิ่งมีชีวิตกับกลไกอิเล็กทรอนิกส์หรือหุ่นยนต์ชีวภาพนั่นเอง
ในปี 2008 สหรัฐอเมริกามีโครงการ Hybrid Insect Micro Electromechanical System โปรแกรมซึ่งเป็นโครงการที่นักวิทยาศาสตร์ผ่าตัดฝังอุปกรณ์ขนาดจิ๋วอย่างไมโครโฟน Actuator ไว้ในตัวของแมลงตั้งแต่ในช่วงแรกๆของกระบวนการ Metamorphosis ซึ่งเป็นช่วงกระบวนการเจริญเติบโตของสัตว์ที่เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงพัฒนารูปร่างซึ่งแมลงพวกนี้เมื่อโตขึ้นเนื้อเยื่อของมันก็จะห่อหุ้มอุปกรณ์ขนาดจิ๋วเอาไว้และทำให้นักวิทยาศาสตร์สามารถควบคุมพวกมันได้ซึ่งขั้นตอนของการทำไซบอร์กในแมลงนี้มีประสิทธิภาพและมีราคาประหยัดกว่าการสร้างหุ่นยนต์แมลงที่สลับซับซ้อนแต่อายุการใช้งานก็จะขึ้นอยู่กับอายุขัยของแมลงนั้นๆซึ่งจะสั้นกว่าหุ่นยนต์ 6. แมวสำหรับคนที่เลี้ยงแมวคงจะทราบกันดีถึงนิสัยแสนซนชอบสนอกสนใจสิ่งรอบข้างของเจ้าเหมียวน้อยกันเป็นอย่างดีและด้วยนิสัยนี้เองเจ้าเหมียวจึงได้รับหน้าที่เป็นสายลับตัวช่วยในการสืบสวนคดีซึ่งทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟลินเดอร์ของออสเตรเลียและแผนกนิติเวชศาสตร์ของสำนักงานตำรวจรัฐวิกตอเรียระบุว่าเป็นผู้ทำการทดลองครั้งแรกของโลกซึ่งปรากฏในวารสาร Forensic Science International ตีพิมพ์รายงานวิจัยว่าบ้านที่เกิดเหตุฆาตกรรมหรือปล้นชิงทรัพย์ซึ่งเกิดขึ้นในบ้านที่มีสุนัขหรือแมวเป็นสัตว์เลี้ยงอาจช่วยให้เบาะแสของคนร้ายในคดีอาชญากรรมต่างๆได้และแม้ผลวิจัยในครั้งนี้ยืนยันแล้วว่าขนแมวสามารถกักเก็บร่องรอย DNA ของมนุษย์ได้เพียงพอสำหรับการสืบสวนคดีอาชญากรรมแต่ทีมผู้วิจัยก็ยังคงทำการทดลองเพิ่มเติมต่อไปนอกจากนี้ครั้งหนึ่งในปี 1960 CIA ได้มีโปรเจกต์ Operation Acoustic Kitty ฝึกเจ้าแมวเพื่อนำไปสืบข้อมูลลับซึ่งตั้งใจใช้แมวเพื่อสอดแนมสถานทูตเครมลินและโซเวียตโดยพวกเขาได้ทำการผ่าตัดแมวแล้วฝังไมโครโฟนไว้ที่หูติดเครื่องขยายเสียงและสายอากาศตามแนวสันหลังมาถึงหางของพวกมันซึ่งแมวเหล่านี้จะได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษโดยสปายแคทตัวแรกก็ได้ถูกปล่อยตัวไว้ใกล้กับสถานทูตโซเวียตเพื่อหวังจะให้มันเดินเข้าไปปะปนและแอบฟังแต่ยังไม่ทันทำหน้าที่ของมันเจ้าแมวสายลับตัวนี้ก็ถูกแท็กซี่ชนตายขณะกำลังเดินข้ามถนนแถมต่อมาภายหลังยังพบช่องโหว่และความยากของปฏิบัติการอย่างมากมายในการพยายามจะให้คำสั่งระยะไกลกับแมวในที่สุดโครงการนี้จึงถูกยกเลิกไปในปี 1967 ซึ่งภารกิจที่ล้มเหลวครั้งนี้ทำให้ทางการสหรัฐต้องสูญเงินไปกว่า 20 ล้านเหรียญสหรัฐครับ 7. นกพิราบนกพิราบเป็นนกที่สามารถหาทางบินกลับรังของมันได้อย่างน่าทึ่งแม้ว่าพวกมันจะบินออกไปไกลหลายร้อยกิโลเมตรแล้วก็ตามในสงครามจึงได้มีการนำนกพิราบมาใช้ในหน่วยสอดแนมช่วยส่งข่าวสารซึ่งการใช้นกพิราบนี้ชาวอียิปต์โบราณคือคนกลุ่มแรกๆที่ใช้นกพิราบสื่อสารทางไกลซึ่งมีบันทึกว่าในสมัยของฟาโรห์รามเสสที่ 3มีการใช้นกพิราบเพื่อส่งจดหมายข่าวแจ้งเตือนน้ำท่วมแก่เมืองต่างๆในเขตลุ่มแม่น้ำไนล์ถัดมาในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 1เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรติดอยู่ท่ามกลางวงล้อมเยอรมันผู้นำกองทัพจึงตัดสินใจที่จะใช้นกพิราบสื่อสารเชอร์อาร์มี่เพื่อใช้ส่งสารติดต่อขอความช่วยเหลือไปยังแนวหน้าการปฏิบัติภารกิจในครั้งนั้นทำให้แชร์อาร์มี่โดนยิงได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัสตาบอดไปหนึ่งข้างแต่ก็ยังนำข้อความนั้นกลับฐานได้สำเร็จสามารถช่วยชีวิตทหารไว้ได้และภารกิจในครั้งนั้นก็ทำให้มันเป็นวีรบุรุษสงครามสัตว์ตัวแรกที่ได้รับเหรียญกล้าหาญในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2ครั้งหนึ่งในการรุกรานนอร์มังดีนกพิราบสื่อสารเป็นส่วนสำคัญในภารกิจของกองกำลังฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามต่อต้านการยึดครองของเยอรมนีซึ่งพวกมันสามารถช่วยนักบินจำนวนมากให้รอดพ้นจากอันตรายในภารกิจครั้งนี้มีนกพิราบ32ตัวได้รับเหรียญดิกกินเมดัลซึ่งเป็นเหรียญกล้าหาญที่มอบให้แก่สัตว์ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2เทียบเท่ากับเหรียญวิกตอเรียครอสปัจจุบันนกพิราบสื่อสารได้ลดบทบาทลงหลังจากเทคโนโลยีการสื่อสารรุดหน้าไปมากแต่ไม่ใช่สำหรับในประเทศจีนที่กองทัพจีนทุกวันนี้ก็ยังมีการฝึกนกพิราบให้ทำงานร่วมกับสุนัขอีกราว 10,000 ตัวซึ่งมีหน้าที่ตั้งแต่เฝ้าคลังอาวุธช่วยปฏิบัติการของตำรวจและช่วยในภารกิจสอดส่องตามแนวชายแดนในยุคปัจจุบันเทคโนโลยีได้พัฒนาก้าวไกลแต่ก็ยังมีการใช้งานสัตว์เหล่านี้อยู่ในวงการทหารในบางประเทศทั้งนี้ก็คงเพราะเทคโนโลยีในปัจจุบันมีข้อจำกัดบางอย่างและบางสิ่งบางอย่าง
ก็มีประสิทธิภาพที่เทียบเท่าไม่ได้กับสัตว์เหล่านี้ครับ